ปฏิบัติธรรมอย่างไรให้พ้นทุกข์ตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตถือเป็นเสาหลักแห่งพระวิปัสสนาธุระท่านได้เมตตาชี้ทางแห่งความสงบและการหลุดพ้นจากความทุกข์โดยมุ่งเน้นการปฏิบัติตามมรรค8และอริยสัจ4เพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเกิดการแก่การเจ็บหรือแม้แต่ความตายสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักหัวใจของการปฏิบัติธรรมตามคำสอนของหลวงปู่มั่นและความสำคัญของการพิจารณาทุกข์ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและเราก็จะก้าวข้ามความทุกข์ได้อย่างแท้จริงโดยที่เนื้อหาในคลิปนี้ได้นำมาจากบทความบางส่วนใน Post Today ซึ่งเป็นคำสอนที่หลวงปู่มั่นได้ถวายธรรมต่อพระอาจารย์ศรีทาผู้เป็นพระอาจารย์ของท่านเรามารับฟังกันครับปฏิบัติธรรมอย่างไรให้พ้นทุกข์เมื่อพระอาจารย์มั่นปฏิบัติจนรู้เห็นธรรมแล้วท่านหวนระลึกถึงพระกรรมวาจาจารย์ของท่านจึงกลับไปหาพระอาจารย์ศรีทาชยเสโนพร้อมทั้งเล่าประสบการณ์การปฏิบัติธรรมถวายว่าการปฏิบัตินี้เป็นทางที่จะพาให้พ้นทุกข์คือมรรค8มรรค8ข้อต้นนั้นได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอะไรเห็นอริยสัจ4อริยสัจ4คืออะไรคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคือมรรค8ฉะนั้นเมื่อปฏิบัติสัมมาทิฏฐิข้อเดียวจึงเท่ากับปฏิบัติทั้งหมด8ข้อทุกข์คืออะไรคือความเกิดแก่เจ็บตายใครคือผู้เกิดผู้ตายร่างกายของเรานี้ฉะนั้นร่างกายของเรานี้จึงเป็นตัวทุกข์เพราะจิตเข้าไปยึดมั่นการบำเพ็ญจิตให้สงบจนเกิดกำลังแล้วก็ไม่ควรที่จะทำความสงบเพียงอย่างเดียวเพราะถ้าทำแต่ความสงบไม่พิจารณาทุกขสัจก็จะเป็นเฉพาะฌานก็จะเป็นมิจฉาสมาธิเป็นสมาธิผิดไม่พ้นทุกข์ต้องพิจารณาทุกข์จึงจะพ้นทุกข์คือต้องใช้กระแสจิตที่เป็นกำลังอันเกิดจากความสงบนั้นมาพิจารณาเพราะกระแสนี้ได้รับการอบรมจากสมาธิแล้วเป็นกำลังมหาศาลจึงไม่ควรนำไปใช้ทางอื่นเสียควรใช้พิจารณาตัวทุกข์คือร่างกายนี้ให้เห็นชัดเจนจนกระทั่งเกิดนิพพิทายานความเบื่อหน่ายเจริญให้มากกระทำให้มากญาณเกิดขึ้นจนกว่าจะแก่รอบคำสอนของหลวงปู่มั่นนะครับที่เน้นให้พิจารณาทุกข์และปฏิบัติตามมรรค8สอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนครั้งแรกแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่าอิสิตนะมฤคทายวันหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ทรงพิจารณาถึงธรรมที่ค้นพบและทรงมีพระกรุณาต่อสรรพสัตว์ที่จะช่วยให้พ้นจากความทุกข์พระองค์ทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ผู้เคยปรนนิบัติพระองค์ในช่วงที่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาแม้ว่าปัญจวัคคีย์จะละทิ้งพระองค์ไปเมื่อคราวที่พระองค์ทรงละการทรมานตนแต่พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5เป็นผู้มีปัญญาสามารถที่จะรับธรรมะและเข้าใจความจริงได้อย่างลึกซึ้งพระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จจากตำบลอรุเวลาเสนานิคมไปยังป่าอิสิตนะมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีโดยทรงตั้งใจจะโปรดปัญจวัคคีย์
ทันทีที่ปัญจวัคคีย์เห็นพระองค์พวกเขาไม่ต้อนรับเพราะเชื่อว่าพระองค์ละทิ้งการปฏิบัติที่ตนเห็นว่าถูกต้องแต่เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสยืนยันว่าพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วและสามารถชี้ทางพ้นทุกข์ได้ปัญจวัคคีย์จึงพากันตั้งใจฟังธรรมจากพระองค์พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรซึ่งถือเป็นพระธรรมเทศนาแรกของพระองค์เนื้อหาแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักได้แก่ 1. ทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาพระพุทธเจ้าตรัสถึงการปฏิบัติที่สุดโต่ง2 ด้านที่ควรละเว้นคือการหมกมุ่นในเรื่องกามและการทรมานตนเองให้ลำบากทางที่เหมาะสมก็คือมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งเป็นหนทางสายกลางนำไปสู่ปัญญาความสงบและการพ้นทุกข์ส่วนที่2ก็คืออริยสัจ4พระพุทธเจ้าทรงอธิบายถึงความจริงอันประเสริฐ4ประการได้แก่ทุกข์สภาพที่ทนได้ยากเช่นการเกิดแก่เจ็บตายสมุทัยเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาความอยากและความยึดติดนิโรธความดับทุกข์เมื่อจิตละตัณหาได้มรรคหนทางดับทุกข์มีองค์ประกอบ8ประการและในส่วนที่3ก็คือการปฏิบัติมรรค8ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่เชื่อมโยงกันเพื่อพ้นจากความทุกข์หลังจากฟังธรรมเทศนาจบแล้วพระโกฏัญญะเกิดดวงตาเห็นธรรมและได้รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาทำให้ท่านบรรลุโสดาปัตติผลและกลายเป็นพระสาวกองค์แรกในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้ประทานการอุปสมบทให้พระโกฏัญญะด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทานับเป็นครั้งแรกที่พระรัตนตรัยสมบูรณ์การแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ไม่เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาแต่ยังแสดงถึงหัวใจของคำสอนที่ช่วยให้มนุษย์พ้นทุกข์ได้จริงโดยเน้นการเดินทางสายกลางและการพิจารณาความจริงของชีวิตผ่านอริยสัจ4และมรรค8ซึ่งคำสอนนี้ยังคงเป็นแนวทางปฏิบัติที่นำพาผู้คนสู่ความสงบและหลุดพ้นมาจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นนะครับว่าทุกข์ที่เราต้องประสบในชีวิตเช่นความทุกข์จากร่างกายความทุกข์ใจหรือปัญหาต่างๆเราสามารถก้าวข้ามความทุกข์เหล่านั้นได้ถ้าเราเริ่มต้นด้วยการตั้งสติทำจิตใจให้สงบและพิจารณาทุกข์ให้เห็นตามความจริงว่าร่างกายนี้ก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องแตกดับไปเป็นธรรมดาเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ใจเราจะค่อยๆคลายความยึดมั่นถือมั่นและเกิดความเบาสบายจากนั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณาในขั้นต่อไปเพื่อให้เห็นสัจธรรมของทุกข์จนสามารถปล่อยวางได้ในที่สุดคลิปนี้ผมจึงอยากให้ทุกท่านเริ่มต้นปฏิบัติและไม่ว่าจะเริ่มต้นที่ไหนหรือเมื่อไหร่ก็ตามหากเราเริ่มต้นด้วยความตั้งใจแล้วก็ถือว่าท่านเดินบนเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์แล้ว